mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Head my way. สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงครึ่งจะพาน้องหมาไปเดินเตรียมตัวรอตัวเด็กยาวอากาศเย็นเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยเช้านี้อากาศเย็นไปนะคะไปเดินกันพาหมาไปเดินจริงๆถ้าเป็นถนนแบบนี้เราจะไม่ให้หมาฉี่แล้วก็ไม่ให้ขี้แต่ถ้าเขาขี้เราก็ต้องเก็บทำความสะอาดบ้านแถวนี้จะเป็นไปอย่างเดียวเลยตัวแรกดึงเชือกอยากจะไปแย่แล้วชอบEttore, seduto, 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 Ettore, seduto, bravo, terra, terra, Ettore, terra, terra, bravo.
seduto, seduto, seduto.